Benz NK ศูนย์รวมเบนซ์นำเข้าป้ายแดงพร้อมเบนซ์ยูสคาร์มากที่สุดในเมืองไทยและตอนนี้นะครับในช่วง Auto in Trend นะครับผมอยู่กรรมการผู้จัดการของ Carino Motors นะครับสวัสดีครับพี่บิงครับสวัสดีค่ะคือตึกนี้โดนดีไซน์โดย Architect ของ Ferrari เลยซึ่งเขาเก่งมากเพราะว่าเราส่งรูปแบบตึกของเราไปแล้วเขาดีไซน์ทั้งหมดแม้แต่ไฟรายละเอียดทุกสิ่งแต่นอกจากนี้เนี่ยทาง Ferrari เองก็มี Tailor Made ด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะนี่คืออะไรนะครับพี่บิงอันนี้เป็นโปรแกรมที่เขาเพิ่งลอนช์มาในปีที่แล้วแล้วก็พี่ไปดูแล้วที่เมืองนอกก็คือว่าเขาสามารถแบบเขาแอดวานซ์มากค่ะในการเลือกรถก็คือสามารถเลือกอย่างเนี้ยผ้าสูทมาเป็นผ้าเบาะผ้าลูกฟูกกางเกงของเรามาเป็นผ้าเบาะนะคะแล้วก็มีนักกอล์ฟเขาก็สมมติเขาเป็นเสื้อลายสก๊อตเขาก็เอามาเป็นชิ้นส่วนของรถเนี่ยค่ะตรงผมเองอยากสนุกบ้างแล้วพี่บิงขอไปดูได้ไหมได้ค่ะเชิญเลยค่ะ configuration นี่จะเป็นยังไงครับได้ค่ะครับแล้วตอนนี้นะฮะเราอยู่ในห้องของ configuration room เป็นห้องสำคัญของเราเพราะว่าเป็นถ้าลูกค้ามาซื้อรถก็คือมันเลือกรถที่นี่จบการขายในห้องนี้ก็เป็นห้องที่สำคัญที่สุดของเราคือห้องนี้นะคะคือเมื่อสักครู่นี้เราเลือกสีไปแล้วจากนั้นเราจะมีเพลทสีต่างๆเราจะมีหนังพรมให้เลือกตอนนี้มาถึงในเรื่องของดีเทลแล้วอินทีเรียอยากจะได้ยังไงบอกยังไงครับพี่บิงคาลิปเปอร์นะคะอันนี้ใช้โชว์ว่าเป็น ceramic brake นะคะซึ่งมีให้ทุกรุ่นอยู่แล้วแม็กแล้วก็พวงมาลัยนะคะซึ่งแม็กก็จะลายเยอะกว่านี้ในที่นี่เราก็จะมีเพิ่มอีกชั้นล่างนะคะให้ลูกค้าเลือกแต่เบาะเนี่ยเราก็จะมีตั้งแต่สปอร์ตซีทเซตนี้เป็นของ458นะคะนี่สปอร์ตซีทของแคลิฟอร์เนียแล้วก็เป็นเบาะเดโทนานะคะซึ่งก็จะเป็นเหมือนอิเล็กทริกซีทแต่ลายเดโทนานะคะเป็นลายนี้แล้วก็จะโชว์ให้ดูว่าเป็นสามารถทำทูโทนได้หรือไม่ก็ทำนะคะเอาคันเทราได้แล้วก็ม้าก็สามารถปักได้นะคะก็คือจะคอมบิเนชันได้หลายสิ่งให้มันมาแมทช์กับสติชชิ่งแบบนี้ใช่ไหมครับตัดสีมันอ่อนลงหน่อยใช่ค่ะแล้วก็ลูกค้าก็สามารถจะทดสอบนั่งก่อนที่จะซื้อว่าเอ๊ะบอกอันนี้พอดีไหมอันนี้สบายกว่าสปอร์ตซีทไหมอย่างรุ่นซิ่งก็ขอรุ่นซิ่งก็อย่างนี้อันนี้ก็จะเตี้ยหน่อยแต่ว่าก็จะเป็นไม่อิเล็กทริกนะคะแล้วก็จะปรับขึ้นปรับลงก็ต้องแมนนวลปรับขึ้นไม่ได้แต่ว่าต้องเลื่อนได้ข้างหน้าข้างหลังแล้วก็หมุนเอาใช่แล้วก็เป็นคาร์บอนหมดข้างหลังใช่ค่ะประมาณนี้ค่ะแต่ที่อยู่ด้านหลังนี่ก็จะมีสีคลิปเปอร์ให้เลือกด้วยอันนี้ก็สำคัญที่จะต้องเข้ากับรถนะคะเพราะเราก็อยากจะให้คลิปเปอร์เนี่ยโดดเด่นแล้วก็มีสีดำนะคะแต่สีดำก็มาเป็นก็รู้อยู่แล้วว่าสีหน้าตาเป็นไงแต่ว่านี่ก็เป็นสีว่าเขาอยากจะดูแท่งโทนไหนเหลืองโทนไหนสีเงินโทนไหนนะคะแล้วก็แม็กด้วยค่ะบางทีก็ข้างบนก็นี่เป็น458 2 อัน458อันนี้เป็นฟอร์จก็คือเป็นสีที่จะทำให้เงาอันนี้ก็จะพ่นดำหรือว่าจะมีแม็กที่ทึบที่ดำก็มีและไทเทเนียมก็มีก็จะเบามากนะคะแล้วก็นี่ก็เป็นของลายของแคลิฟอร์เนียแล้วก็เป็นเพียงบางส่วนนะคะแล้วก็เลือกมาเลยอยากได้สีไหนแบบไหนเราสามารถคอนฟิกได้แล้วก็จะมีรุ่นใหม่ๆออกมาตลอดก็คือถึงจะเลือกมาแล้วเบื่อรถอยากแต่งตัวให้ใหม่ก็จะมีลายแม็กใหม่มาเรื่อยๆหรืออยากจะติดคาร์บอนนะคะจะเป็นสเกิร์ตหรือจะเป็นสปอยเลอร์ข้างหลังเปลี่ยนได้หมดทุกสิ่งนะคะแล้วก็เหมือนแต่งตัวรถให้เป็นรถใหม่ในแต่ละปีได้ไงค่ะตรงนี้ผมแอบเห็นว่ามีพวงมาลัยด้วยอันนี้ก็เป็นพวงมาลัยของ458ค่ะซึ่งก็จะเป็นทูโทนแมทชิ่งมากเลยแมทชิ่งได้หมดค่ะหรือบางคนเล่นแดงทั้งอันก็มีค่ะมีแดงทั้งอันก็มีพวงมาลัยแดงหมดส่วนนี้ผมว่าน่าเป็นพวงมาลัยแคลิฟอร์เนียใช่ค่ะมันจะดูได้ตรงโหมดอะค่ะเพราะถ้า458เขาก็จะมีแมนเนโตโหมดที่จะปรับได้เยอะขึ้นข้างบนของเครื่องมันมีไฟแล้วอันนี้ก็เลือกได้อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับรอบเกียร์ที่เปลี่ยนวัดรอบก็จะแต่ช่วงหลังนี้ลูกค้าเลือกกับทุกคนที่เป็นไฟ LED เขาก็จะเป็นเวลาขับก็จะดูมันขึ้นตอนนี้เรามาคอนฟิกกันจริงๆแล้วนะฮะค่ะก็ลองดูว่าทำมันว่าเป็นลูกค้าแล้วท็อปก็เลือกไปเลยว่าลองดูซิว่าจะเอารถรุ่นไหนแล้วก็ลองดีไซน์รถเองขึ้นมาคันหนึ่งนะคะแล้วก็ลองเลือกกับยอดยุวพัฒน์ซึ่งเป็น Head of Sales ของเรานะคะใช่ครับเช่นนะคะดีครับคุณยอดครับเอาละครับตอนนี้เขาทำอะไรก่อนต้องเลือกรุ่นก่อนก็มีครบรุ่นเลยตั้งแต่รุ่น
458 อิตาเลีย458 สไปเดอร์รูปเนีย30 FF จนถึงรุ่นล่าสุดอย่าง F12 เฟอร์เรนต้าครับจริงๆเลือกยากเลยนะ เลือกแบบใช้คันไหนก็ได้นี่ผมก็คงเลือกอันที่แพงที่สุดนะฮะเอาจริงๆแล้วแต่ว่าถ้าเอาคันที่อยากได้จริงๆก็คงเป็น458 Spider ใช่ครับชอบเครื่องวางกลางเปิดประทุนด้วยซึ่งสีเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2 ส่วนคือสีปกติที่เป็น non metallic กับเป็น metallic แล้วก็สีที่เป็นที่ furry เรียกว่าเป็น historical คือสีที่เคยผลิตมาแล้วแล้วก็เก็บไว้เป็นสีพิเศษให้ลูกค้าเลือกได้ขอเป็นสีเหลืองได้ครับโอเคอย่างแรกต้องไปผมขอเปลี่ยนล้อเลยครับผมชอบฟอร์20 นิ้วครับข้างล่างอันนี้ไปฮะดุหน่อยดุได้ละโอเคครับแล้วก็ส่วนต่อไปก็คือเป็นส่วนของเบสเพเปอร์ตัวนี้ก็มีให้เลือกมากกว่า5 สีมีโทนสีดำใช่ไหมครับโทนสีแดงโทนสีอลูมิเนียมหรือว่าเป็นสีแบบว่าผมขอแดงได้ไหมครับแดงก็มี2 ตัวแดงขาวซ่าแดงเข้มเลยครับหรือว่าจะเป็นแดงแบบว่าแดงส้มแดงสตรีเลียลองเปลี่ยนได้ไหมครับได้ครับโอ้เข้มต้องแดงสตรีเลียเพราะมันจะมีเขียนเซรามิกเป็นสีเหลืองใช่ไหมผมจำไม่ผิดแล้วมีเขียนอะไรสักอย่างสีเหลืองใช่ครับแล้วก็เฟอร์รี่มันจะมีออปชันที่เลือกเป็นพวกคาร์บอนไฟเบอร์ออปชันเราสามารถตกแต่งได้เลยในส่วนสารพัดต้นจากตัวซิลเวอร์กรอบโอเคครับอันนี้ต้องมีครับแล้วเป็นฟอนต์วิงก็คือบริเวณตรงนี้ที่คุณเขาบอกว่ามันจะช่วยกดตัววิ่งได้ต้องมีฮะนะครับจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับแล้วก็เรือดิฟฟิวเซอร์ด้านหลังผมว่าผมกดขนาดนี้คาร์บอนผมก็ล้านแล้วนะฮะเป็นล้านแล้วล่ะโอ้โหนี่ต้องมีเลยต้องมีเลยที่บอกตรงนี้นี่คือตัวนี้ครับตัวนี้เป็นช่างตัวใหม่ล่าสุดที่สวยโอ้โหไม่มีไม่ได้เลยใช่เลยเนี่ยใช่เลยแล้วสุดท้ายอะไรฮะสุดท้ายนี่จะเป็นตัวที่มีเฉพาะในตัวของตัวรุ่นเสียแบบสไปเดอร์คือฟินตรงนี้นะครับตรงไหนฮะฟินตรงนี้ครับจะทำให้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์หล่อละที่เราเลือกต่อไปปุ๊บคันนี้จะเป็นในส่วนของ interior color นะครับซึ่งจะดูว่าตอบเป็นสีไหนยังไงนี่ครับนี่มันเรานั่งอยู่ในรถแล้วนะคะตอนนี้ครับโอเคมันมีคือซิงเกิลคัลเลอร์คือสีเดียวใช่อันนี้ดูก็คือเป็นสีทูโทนใช่ครับแล้วก็จะเป็นทูโทนที่เป็นเลเชอร์ธรรมดาไม่พอเขายังมีทูโทนที่เป็นอะคาทาร่าด้วยขอลองบอร์ดแดงได้ไหมครับเอาเป็นทูโทนเลเชอร์ธรรมดาหรือเป็นอะคาทาร่าดีครับขอลองเป็นสีเดียวก่อนดีกว่าครับดูว่ามันจะลองให้ดูลองให้ตัวอย่างก่อนครับนี่สีแดงกับสีอันนี้สีแดงคู่กับคูริโอจะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นตัวเข้มนิดนึงเข้มกว่าเป็นถ้าแดงหมดเลยเป็นไงครับสีแดงข้างนอกหรือข้างในสีแดงนี่ดูแล้วแบบสปอร์ตมากเราซื้อแบบเป็นสีล้อลงมากเลยครับสติชชิ่งเหลืองเลยสติชชิ่งเหลืองใช่ไหมครับสติชชิ่งเหลืองไอ้ตัวสีเหลืองนี่แล้วสีแดงสติชชิ่งนี่ก็มี2 แบบด้วยนะครับถ้าเป็นแบบธรรมดานี่เป็นแบบธรรมดาสติชชิ่งจะเป็นสติชชิ่งเส้นเดียวนะครับแล้วก็จะเป็นตัวสเปเชียลคือจะเห็นว่ามันจะหนาขึ้นทำให้สำหรับเน้นกับพวกโทนสีที่มันเข้มมันจะไม่แบบว่าสีชัดขึ้นใช่ครับนี่ครับในนี้ธรรมดาถ้าปรับเป็นตัวเป็นสเปเชียลคอนทราสต์เนี่ยเส้นมันก็จะหนาขึ้นครับก็จะเห็นได้ชัดขึ้นซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยนทุกอย่างเป็นแดงหมดละแดชบอร์ดตรงกลางแผนลกลางเบลเป็นสีเหลืองม้าตรงศีรษะเป็นสีเหลืองตอนนี้เบาะในประเภทเบาะเมื่อกี้นี่คือสแตนดาร์ดอยู่ใช่ไหมนี่เป็นสแตนดาร์ดใช่นี่บอกคือสติ๊กชิ่งน้ำตาลเหลืองแล้วก็ลูกม้าเราปรับเป็นเหลืองแล้วก็เบลเหลืองส่วนเบาะเนี่ยเราจะมีไล่ขึ้นมาคือนี่สแตนดาร์ดและนี่คือเป็นเดทิน่านะครับแล้วก็นี่เป็นไดมอนด์คัทนะครับเป็นลายแล้วก็มาถึงตัวท็อปของเราคือตัวสปอร์ตซีทนะครับนี่ครับสปอร์ตซีทซึ่งสปอร์ตซีทก็จะมี LFS แต่สมมติคนที่ตัวใหญ่มากแล้วกลัวว่าไอ้ไซส์เนี่ยหรือเป็นเลือกธรรมดาแล้วมันมีไซส์เนี่ยเราสามารถปลูกปัดแล้วตัดเป็นของตัวเองได้หรือส่งสเกลแล้วก็ส่งไปที่เมืองนอกวันนี้ขอบคุณมากเลยนะฮะพี่บิ๊กนะครับและคุณยอดนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยได้เห็นอะไรลึกขึ้นนะฮะแล้วก็รู้ด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเฟอร์รี่เนี่ยเขาไฮเทคมากๆเลยนะครับมีห้องแบบ configuration room ด้วยวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ